จะทำนี้ก่อนแล้วก็จะไฟรถจะรถดูดปิดจิบนิดแล้วส่งเอาเป็นอะไรแบ่งไฟรถให้แม่นิดนึงว่าแต่เป็นอะไรกุ้งหรืออะไรไหนดูสิปลาหมึกปลาไว้มาเลยแค่จมูกรู้นิดหนึ่งคิดว่ากุ้งสุกหรือยังอ่ะเอาปลาหมึกดองให้ไปกินอย่าออกมานะ มีด้วยเหรอปลาหมึกดองไม่มีอะไรใหญ่ต่อไปเลยแล้วชิ้นต่อไปก่อนไม่รู้อะไรหมดแล้วโอ้35 บาทอ๋อนี่เป็นกุ้งอันนั้นเป็นปลาอันต่อไปจะดิบไหม พอ นะ พอ อุ้ย กุ้งหน้าเลยกว่า ทำไมอ่ะ หนูกินไหมชิมไหม ไม่มันเผ็ด เผ็ดกุ้งหน้าเลยกว่า ทำไมกุ้งมันเผ็ดกว่า ไอ้ที่ดูดฝุ่นชัดแปดยัง ทันแล้ว อ่ะ แหมกินเยอะพยาธินะ โอ้ยตัวมันลงปู่มันก็ตีลง ไหนมาตอนแรกมันก็ไม่โผล่ตะกี้นู่นมีลงตัวตอนแรกมันก็ไม่ได้โผล่ อะไร นี่จะทา